อย่าลืมดูแลใส่ใจและตรวจเช็คสภาพโชคอัพกันด้วยนะคะ เพราะโชคอัพมีความสำคัญสำหรับการขับขี่ได้อย่างปลอดภัยกับทุกเส้นทางค่ะ และสำหรับโชคอัพนะคะจะมีอายุในการใช้งานค่ะ ตั้งแต่ 100,000 จนถึง 120,000 กิโลเมตรอย่าลืมไปตรวจเช็คสภาพกันด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่ใช้แล้วนะคะอยากจะรู้ว่าเสื่อมสภาพเร็วหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้บนท้องถนนแบบไหนยิ่งสภาพสำหรับการขับขี่บนถนนที่ขรุขระหรือว่าไม่มีพื้นเรียบก็จะยิ่งทำให้เสื่อมสภาพไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะถึงระยะเวลาในการเปลี่ยนโชคอัพตัวใหม่เรียกหา PRT ได้แล้วที่ Top Performance ค่ะซึ่งวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์จากทาง PRT ค่ะก็ได้รองรับนะคะมาตรฐาน OEM เป็นที่เรียบร้อยและมีให้เลือกทุกรุ่นค่ะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งหรือว่ารถกระบะทุกยี่ห้อวันนี้สามารถเข้ามาเปลี่ยนกันได้ค่ะที่ Top Performance แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่อย่าลืมมาเปลี่ยนโชคอัพกันค่ะ